จะผ่าคอมตู้เย็นให้เพื่อนได้ดูกันนะถ้าเราวัดค่าแล้วนะวัดไอตัวฝั่งนี้ครับมันขึ้นนะครับไม่ช็อตลงโพงแสดงว่าลูกสูบมันติดมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยครับจะตั้งมาในย่านนี้นะครับในย่านวัดโอห์มนะนี่ครับมันจะขึ้นตัว M กับตัวโอห์มนี่นะในย่านนี้มีตัวกลมครึ่งท่อนกว่านี้เสร็จแล้วนะครับตรงซีนี้เขาจะมีอยู่3คู่ด้วยกันนะตัว1ตัว2ตัว3นะครับอย่างนี้ทีนี้เราจิ้มวัดนะเพื่อนๆก็คู่นี้ก่อนนะครับแล้วก็มาสลับคู่นี้นะครับเราสลับคู่ล่างนะครับแบบนี้นะสลับคู่นี้เราสลับคู่นี้นะครับวัดลักษณะนี้นะเพื่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าพอเราสลับคู่นะเพื่อนๆดูที่หน้าจอนะคู่ไหนก่อนก็ได้ครับอันนี้43สลับคู่เป็นอีก17นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็น19นะครับ17 18 19แบบนี้คอมดีนะครับไม่เสียทีนี้เราแตะลงโค้งแตะยังไงนะครับแล้วก็เอาฝั่งไหนก็ได้นะแตะที่ขั้วนะครับถ้าตัวนี้ขยับถ้ามันอยู่นิ่งๆอย่างนี้คือไม่ช็อตนะอันนี้คือไม่ช็อตลองอันบนไม่ช็อตล่างก็ไม่ช็อตแสดงว่าไม่ใช่ช็อตลงโค้งเรามาผ่ากันดูครับ